หลายคนคงได้ยินข่าวที่หญิงในรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาใช้น้ำก๊อกธรรมดาจากระบบกักเก็บน้ำในรถบ้านเคลื่อนที่หรือ RV เพื่อล้างโพรงจมูกและต่อมาก็นำไปสู่อาการไข้สูงปวดศีรษะรุนแรงและภาวะสับสนทางจิตใจภายใน4 วันและเธอเสียชีวิตลงในวันที่8นับจากเริ่มมีอาการขณะที่อีกเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นคือในเดือนกันยายนปี 2023 ที่รัฐอาร์คันซอสเด็กวัยเพียง16 เดือนเสียชีวิตหลังจากไปเล่นน้ำที่ลานน้ำพุเด็กเล่นหรือ Splash Pad โดย Splash Pad คือลานน้ำพุที่มีน้ำพุ่งขึ้นจากพื้นที่เด็กๆชื่นชอบกันมากหลายคนอาจจะคิดว่าพวกเขาประมาทหรือใช้น้ำผิดวิธีแต่ความจริงแล้วอีกตัวการที่อยู่เบื้องหลังนั่นคือภาวะโลกร้อนซึ่งนำไปสู่การเจริญเติบโตของเชื้ออะมีบาที่อันตรายครับคลิปนี้จะพาทุกคนไปค้นหาคำตอบครับว่าภาวะโลกร้อนสามารถเชื่อมโยงกับภัยมรณะเหล่านี้ได้อย่างไรไปติดตามกันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเพชฌฆาตเซลล์เดียวตัวนี้มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Negliria fowleri ค้นพบและระบุสายพันธุ์เป็นครั้งแรกในประเทศออสเตรเลียเมื่อปี 1965 สิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีขนาดเล็กเพียง 8-15 ไมโครเมตรซึ่งเล็กกว่าเส้นผมของมนุษย์ที่มีขนาด 40-50 ไมโครเมตรในธรรมชาติ Negliria fowleri เป็นอะมีบาที่ดำรงชีวิตอย่างอิสระอาหารหลักของมันคือแบคทีเรียที่อยู่ตามแหล่งน้ำจืดและดินความน่าสนใจทางชีววิทยาของมันคือวงจรชีวิตที่มีความยืดหยุ่นสูงโดยสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ถึง3ระยะได้แก่ซีสโทรโฟซอยและแฟกเจเลตในสภาวะที่สิ่งแวดล้อมไม่เหมาะสมเช่นขาดอาหารหรือแห้งแล้งมันจะหดตัวสร้างผนังหุ้มหนากลายเป็นซีสเพื่อจำศีลและปกป้องตัวเองจากสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายหรือสารเคมีเมื่อมีน้ำและสภาวะที่เหมาะสมมันจะเปลี่ยนร่างเป็นแฟกเจเลตซึ่งมีหางสำหรับว่ายน้ำอย่างรวดเร็วเพื่อเสาะหาแหล่งอาหารใหม่และเมื่อมันพบเหยื่อหรือเข้าสู่ร่างกายมนุษย์จะเปลี่ยนร่างกลับมาเป็นโทรโฟซอยซึ่งเป็นระยะที่อันตรายที่สุดที่คอยกัดกินเซลล์เชื้อชนิดนี้ไม่ได้มากับน้ำเพียงอย่างเดียวแม้99%ของการติดเชื้อจะมาจากการสำลักน้ำแต่มีกรณีศึกษาทางการแพทย์ที่พบผู้ป่วยบางรายไม่มีประวัติสัมผัสน้ำจืดเลยคาดว่าได้รับเชื้อจากการสูดดมฝุ่นที่ปนเปื้อนชีสของอะมีบาเข้าสู่ร่างกายเมื่อชีสขนาดจิ๋วเหล่านี้ปลิวไปกับฝุ่นละอองและถูกสูดดมเข้าไปในโพรงจมูกที่มีความชื้นมันสามารถฟื้นตัวและเปลี่ยนร่างกลับมาเป็นโทรโฟซอยเพื่อเริ่มจู่โจมได้ไม่ว่าจะเข้ามาทางน้ำหรือฝุ่นละอองหากถูกดันเข้าไปลึกในโพรงจมูกอะมีบาจะเกาะติดกับเยื่อบุผิวจมูกส่วนรับกลิ่นจากนั้นจะเคลื่อนตัวทะลวงผ่านแผ่นกระดูกพรุนที่กั้นระหว่างโพรงจมูกกับสมองเดินทางไปตามเส้นประสาทรับกลิ่นและพุ่งเป้าเข้าสู่สมองส่วนหน้าโดยตรงสมองของมนุษย์ที่อุดมไปด้วยสารอาหารจะกลายเป็นแหล่งอาหารชั้นเลิศมันจะปล่อยเอนไซม์กลุ่มโปรตีเอสออกมาย่อยสลายโปรตีนและเนื้อเยื่อสมองก่อให้เกิดโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากอะมีบาปฐมภูมินำไปสู่การอักเสบเลือดออกและเนื้อเยื่อสมองถูกทำลายอย่างเฉียบพลันซึ่งเนื้อเยื่อสมองที่ถูกทำลายในลักษณะนี้จะไม่สามารถฟื้นฟูให้กลับมาเป็นปกติได้อย่างสมบูรณ์อีกต่อไปซึ่งในบ้านเราจะคุ้นเคยกับคำว่าโรคอะมีบากินสมองการพบผู้ติดเชื้อจาก Negliria fowleri บ่อยขึ้นมีความเกี่ยวพันกับภาวะโลกร้อนอย่างมีนัยสำคัญเชื้อตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ที่ชื่นชอบความร้อนอย่างมากเจริญเติบโตได้ดีที่สุดในน้ำที่มีอุณหภูมิระหว่าง 25-40 องศาเซลเซียสและสามารถทนทานต่ออุณหภูมิที่พุ่งสูงถึง 46 องศาเซลเซียสในอดีตการระบาดของโรคอะมีบากินสมองในสหรัฐอเมริกามักจำกัดอยู่เฉพาะในรัฐทางตอนใต้ที่มีอากาศร้อนชื้นซึ่งมีสัดส่วนผู้ป่วยรวมกันเกินกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศ
แต่ปัจจุบันอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้ขอบเขตทางภูมิศาสตร์ของเชื้อโรคขยายตัวออกไปอย่างรวดเร็วจนเริ่มมีการพบผู้ติดเชื้อในรัฐทางตอนเหนือทั้งที่ไม่เคยมีประวัติการพบเชื้อมาก่อนฤดูร้อนที่ยาวนานขึ้นและคลื่นความร้อนที่รุนแรงทำให้อุณหภูมิของแหล่งน้ำจืดในธรรมชาติสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องประกอบกับระดับน้ำที่ลดต่ำลงจากภัยแล้งยิ่งสร้างสภาพแวดล้อมที่น้ำอุ่นจัดซึ่งเป็นสภาวะที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการเพาะพันธุ์และขยายตัวของอะมีบาชนิดนี้นอกจากนี้ข้อมูลจากการระบาดวิทยาชี้ให้เห็นว่าปัจจุบันมีการพบผู้ป่วยโรคอะมีบากินสมองในกว่า33ประเทศครอบคลุมทุกทวีปที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ในทวีปเอเชียความร้อนที่เพิ่มขึ้นได้สร้างสภาวะที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเพาะพันธุ์ของอะมีบาดังเช่นในช่วงปี 2025 ที่ผ่านมารัฐเกเรละประเทศอินเดียต้องเผชิญกับการระบาดครั้งใหญ่ซึ่งมีผู้ป่วยยืนยันถึง69รายขณะที่ในประเทศแถบศูนย์สูตรอย่างมาเลเซียการสำรวจแหล่งน้ำธรรมชาติพบความจริงที่ชวนช็อกว่ามีตัวอย่างน้ำถึง70%จาก11รัฐที่ปนเปื้อนเชื้อกลุ่มอะมีบาทั่วไปสิ่งที่น่ากังวลที่สุดของการเปิดพรมแดนใหม่คือการรุกรานเข้าสู่พื้นที่ตอนเหนือของโลกที่เคยมีอากาศหนาวเย็นแม้แต่ประเทศอย่างแคนาดาซึ่งยังไม่เคยมีรายงานผู้ติดเชื้อภายในประเทศมาก่อนหน่วยงานสาธารณสุขแคนาดาได้ออกคำเตือนอย่างเป็นทางการว่าอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นอาจขยายอาณาเขตของเนกิเรียฟาเลรีให้รุกล้ำเข้าสู่แหล่งน้ำจืดของแคนาดาได้ในอนาคตอันใกล้นอกจากนี้การเดินทางไร้พรมแดนยังทำให้เกิดกรณีศึกษาที่น่าตกใจเช่นกรณีของนักท่องเที่ยวชาวนอร์เวย์ที่ล้มป่วยและเสียชีวิตจากโรคอะมีบากินสมองหลังจากเดินทางกลับจากการมาพักผ่อนและเล่นน้ำในประเทศไทยความจริงที่น่าตกใจคือเนกิเรียฟาเรลี่ไม่ได้อาศัยอยู่แค่ในแหล่งน้ำธรรมชาติตามป่าเขาอีกต่อไปแต่มันกำลังแฝงตัวอยู่ในโครงสร้างพื้นฐานระบบประปาของมนุษย์ในรัฐลุยเซียนาช่วงปี 2011 ถึง 2013 ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการตรวจพบเชื้อเนกิเรียฟาเรลี่ที่ยังมีชีวิตและสามารถเพาะเชื้อขึ้นได้ในระบบน้ำประปาสาธารณะที่ผ่านการบำบัดแล้วของสหรัฐอเมริกาในกรณีของลานน้ำพุเด็กเล่นที่รัฐอาร์คันซอเมื่อปี 2023 เจ้าหน้าที่สอบสวนโรคพบความล้มเหลวของระบบอย่างร้ายแรงลานน้ำพุแห่งนี้ใช้น้ำแบบหมุนเวียนแต่เครื่องจ่ายคลอรีนอัตโนมัติเสียหายนานกว่า1เดือนการอาศัยพนักงานเติมคลอรีนแบบแมนนวลรายวันส่งผลให้คุณภาพน้ำขาดความเสถียรค่าความเป็นกรดด่างหรือ pH พุ่งสูงเกิน 8.2 ซึ่งทำให้คลอรีนสูญเสียประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อเกือบทั้งหมดประกอบกับความขุ่นของน้ำที่สูงเกินมาตรฐานทำให้เชื้อเล็ดลอดเข้าไปและเจริญเติบโตในถังเก็บน้ำใต้ดินของลานน้ำพุได้สำเร็จปัญหาที่คล้ายกันนี้ยังพบได้ในระบบท่อน้ำเก่าของเมืองหรือถังเก็บน้ำในรถบ้านที่ถูกปล่อยให้น้ำหยุดนิ่งเมื่อน้ำในท่อมีอุณหภูมิสูงขึ้นสารฆ่าเชื้ออย่างคลอรีนตกค้างจะระเหยและเกิดการสลายตัวอย่างรวดเร็วเมื่อน้ำปราศจากคลอรีนอะมีบาและแบคทีเรียจะรวมตัวกันสร้างเกราะป้องกันตามธรรมชาติที่เรียกว่าไบโอฟิล์มหรือชั้นเมือกชีวภาพเคลือบผิวท่ออะมีบาสามารถมุดเข้าไปหลบซ่อนและเจริญเติบโตในชั้นไบโอฟิล์มนี้ได้อย่างปลอดภัยจากการขัดถูและสารเคมีนี่คือเหตุผลว่าทำไมน้ำก๊อกที่ดูใสสะอาดในรถบ้านจึงกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อที่สามารถฆ่าชีวิตคนได้โรคอะมีบากินสมองเป็นโรคที่ดำเนินไปอย่างรวดเร็วมากผู้ป่วยจะมีอาการปวดศีรษะแบบ2ข้างมีไข้คลื่นไส้อาเจียนและคอแข็งเมื่อเชื้อบุกทำลายลึกขึ้นจะมีอาการทางระบบประสาทเช่นภาวะสับสนประสาทหลอนและอาการชักอาการเหล่านี้เหมือนกับโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากแบคทีเรียแทบทุกประการเมื่อผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาลแพทย์ส่วนใหญ่มักจะสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเป็นแบคทีเรียและให้ยาปฏิชีวนะมาตรฐานซึ่งไม่มีฤทธิ์ในการฆ่าอะมีบาตัวโทรโฟซอยด์ของอะมีบามีลักษณะและขนาดที่กลมกลืนคล้ายคลึงกับเซลล์มาโครฟาจของระบบภูมิคุ้มกันมนุษย์ทำให้การตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์มักจะถูกมองข้ามดังนั้นกว่า75%เคสจะได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องก็ต่อเมื่อเสียชีวิตและเข้าสู่กระบวนการผ่าชนสูตรศพไปแล้วสถิติประชากรศาสตร์ของผู้ป่วยในสหรัฐอเมริกาพบว่ากว่า60%ของผู้ติดเชื้อคือเด็กอายุต่ำกว่า13ปีและประมาณ80%ของผู้ป่วยทั้งหมดเป็นเพศชายผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าพฤติกรรมคือปัจจัยสำคัญ
เด็กผู้ชายมักมีพฤติกรรมในการเล่นน้ำที่รุนแรงกว่าเช่นการกระโดดพุ่งเหลาลงน้ำดำน้ำลึกหรือคุ้ยเขี่ยตะกอนดินใต้น้ำพฤติกรรมเหล่านี้เป็นการกวนเอาอะมีบาที่ซ่อนอยู่ในโคลนตมให้ฟุ้งกระจายขึ้นมาและแรงกระแทกจากการกระโดดน้ำจะดันเอาน้ำที่มีเชื้อพุ่งเข้าไปลึกถึงเส้นประสาทรับกลิ่นในโพรงจมูกความตายจากโรคอะมีบากินสมองเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วโดยระยะเวลาเฉลี่ยของผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 5.3 วันนับจากเริ่มมีอาการสถิติในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี 1962 ถึง 2024 มีผู้ป่วย 167 รายแต่มีผู้รอดชีวิตเพียง 4 รายเท่านั้นปัจจุบันการวินิจฉัยโรคต้องพึ่งพาเทคโนโลยีขั้นสูงอย่าง Next Generation Sequencing หรือการตรวจ DNA ด้วยวิธี PCR เพื่อสแกนหาเชื้อก่อโรคในน้ำไขสันหลังโดยตรงซึ่งให้ผลที่แม่นยำและรวดเร็วกว่าการส่องกล้องแบบเดิมมากและเมื่อพบเชื้อแพทย์จะต้องระดมสูตรยาแบบผสมผสานขนาดใหญ่ทั้งยาฉีดและยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะยาลดการอักเสบหากผู้ป่วยได้รับยาทั้งหมดนี้ถูกต้องเหมาะสมทันภายใน 24-48 ชั่วโมงแรกจะสามารถเพิ่มโอกาสรอดชีวิตได้สูงสุดมนุษย์ไม่สามารถติดเชื้ออะมีบากินสมองจากการดื่มน้ำที่ปนเปื้อนหรือการสัมผัสกับผู้ป่วยได้เชื้อจะก่อโรคได้ก็ต่อเมื่อมันถูกผลักดันเข้าไปลึกในโพรงจมูกเท่านั้นศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค CDC แนะนำว่าหากมีความจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ล้างจมูกห้ามใช้น้ำก๊อกธรรมดาเด็ดขาดและต้องใช้น้ำกลั่นหรือน้ำปราศจากเชื้อรวมไปถึงอุปกรณ์ล้างจมูกต้องล้างทำความสะอาดและผึ่งให้แห้งสนิทหลังการใช้ทุกครั้งเมื่อต้องว่ายน้ำดำน้ำหรือกระโดดลงในแหล่งน้ำจืดธรรมชาติที่อุ่นควรปิดจมูกให้สนิทหรือใช้ที่หนีบจมูกหากไปแช่บ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติควรหลีกเลี่ยงการดำน้ำหรือให้ศีรษะจมอยู่ใต้น้ำการหลีกเลี่ยงการคุ้ยเขี่ยหรือกวนตะกอนใต้น้ำในบริเวณน้ำตื้นจะช่วยลดความเสี่ยงที่ตัวเชื้อจะฟุ้งกระจายขึ้นมาสู่ผิวน้ำได้สำหรับการใช้งานน้ำประปาตามอาคารหรือรถบ้านหากปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ใช้งานมาระยะหนึ่งควรเปิดก๊อกน้ำและฝักบัวทิ้งไว้อย่างน้อย5นาทีก่อนอาบเพื่อชะล้างน้ำที่ตกค้างและเมือกไบโอฟิล์มในท่อสำหรับสระน้ำพลาสติกเป่าลมเมื่อเล่นเสร็จควรเทน้ำทิ้งล้างทำความสะอาดและผึ่งแดดให้แห้งสนิททุกครั้งไม่ควรปล่อยน้ำทิ้งแช่ไว้ข้ามวันข้ามคืนปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์และหน่วยงานสาธารณสุขทั่วโลกกำลังจัดการปัญหานี้ด้วยแนวทางสุขภาพหนึ่งเดียวซึ่งมองว่าสุขภาพของมนุษย์สุขภาพของสัตว์และความสมดุลของสิ่งแวดล้อมคือเรื่องที่แยกออกจากกันไม่ได้การจะเอาชนะภัยคุกคามนี้จำเป็นต้องมีการทำงานร่วมกันเพื่อยกระดับมาตรฐานการฆ่าเชื้อในระบบประปาและสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ